その時に主人がチェンマイにも来て、でチェンマイはグリーン緑が多くっていいとこだよって言って、じゃあ一緒に行ってみようっていうことでチェンマイに来て、これはいいなと思ってで住むことになりました。You must make that I live here. Belgium has nothing to say with me. I must just give my Belgium. In Switzerland, it's not so easy for retired people because the cost of flight is really expensive. So that's great for young people, or but for retired, it's not so easy. 楽しいです。毎日のように友達と会うことができますし、外食しても安いですし、気候もいいです。で、比較的治安もいいです。だからチェンマイのが楽しいです。Well, right now, if you ask me, I'm going to say forever. Whether I don't know what's going to happen in the future. It depends a lot on Martin's health, but I know I won't return to the UK. I lived on an island in the Mediterranean called Mallorca, and post-COVID, the social services, anything to do with any illness, it was quite stretched, and the doctors were always so busy. It was very difficult to get appointments. I definitely wasn't getting the help that I definitely needed with Martin and his Alzheimer's because his condition was getting worse. So I felt very much alone there in Mallorca. So coming here, where obviously moving straight into Cozy Care, we have nurse and a doctor and carers on board. And depending on Martin's condition and what he's feeling like during the day, I might get up to 5 or 6 hours free time to do what I want, which might be going out or it might be staying in, cooking. เราคงทราบกันดีแล้วว่าสังคมไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แล้วและคาดการณ์ว่าจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดในปี 2574 แต่นอกจากผู้สูงอายุชาวไทยยังมีชาวต่างชาติอีกมากมายที่เลือกมาใช้ชีวิตหลังเกษียณในประเทศไทยซึ่งเป็นหนึ่งใน 25 ประเทศทั่วโลกที่ได้รับการจัดอันดับว่าน่าใช้ชีวิตหลังการเกษียณด้วยปัจจัยหลายด้านหนึ่งในนั้นคือการบริการสำหรับคนวัยเกษียณเยอะมากเลยค่ะคือตอนนี้คือเยอะมากค่ะเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น nursing home ที่ปรับมาจากบ้านนะคะไม่ได้การลงทุนสถานที่อะไรเนี่ยไม่ค่อยมีเยอะค่ะแต่ตอนนี้ก็คือจะมีทำโครงสร้างหรือ care wellness เนี่ยค่ะค่อนข้างเยอะเลยที่รองรับทั้งคนต่างชาติหรือคนที่แบบสามารถจ่ายได้นะคะWe already knew that the Thai people were very kind and compassionate, and they have a very good history, I think, of looking after their elderly people. And I have had nothing but a complete, respect, and they've been very helpful, very kind. แขกส่วนใหญ่ที่เข้ามาอยู่ที่นี่นะคะสิ่งที่เขาคาดหวังก็คือบริการด้านการดูแลค่ะแล้วก็ความปลอดภัยเพราะว่าคนที่มาอยู่ถึงแม้จะสุขภาพดีค่ะก็ยังมีปัญหาด้านสุขภาพบางอย่างที่เขากังวลหรือว่าคนที่ใช้ชีวิตคนเดียวที่ไม่ได้มีครอบครัวนะคะเขาก็คาดหวังที่ว่าถ้าเขาเป็นอะไรหรืออุบัติเหตุอะไรนะคะก็คือช่วยเหลือได้ท่วงทีพาเขาไปโรงพยาบาลหรือว่าให้การพยาบาลพื้นฐานเนี่ยค่ะบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขดูจะเป็นปัจจัยสำคัญอันดับต้นๆสำหรับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือชาวไทยก็ตามThe thing is here, of course, unlike Spain and unlike UK, we have a national health system
which they don't have here. So anything that you want done at the hospitals, you basically have to pay unless you've got some form of private insurance here. But the hospitals have always been great. Down in Bangkok, they were fantastic, and here they're also very, very good. The services are great. So for me, personally, there is no comparison. ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุที่เป็นชาวต่างชาติในประเทศไทยย้ายมาจากประเทศที่พัฒนาแล้วและมีความเจริญก้าวหน้ากว่าไทยหลายด้านแต่คนเหล่านี้กลับเลือกมาประเทศไทยเพื่อใช้ชีวิตยามเกษียณเรามองว่าประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเขามีสวัสดิการที่ดีทำไมคนไม่อยู่ประเทศนั้นไปจนแก่ไปจนตายเลยล่ะแต่เรื่องของสังคมสูงวัยเนี่ยมันเป็นปัญหาสำหรับทุกที่ทุกประเทศประสบปัญหาที่เรียกว่า care crisisรัฐบาลจะต้องเอาเงินไปดูแลผู้สูงวัยซึ่งจะมีเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะเขาก็มีมาตรการต่างๆมากมายในการที่จะดูแลตรงนี้แต่ในขณะเดียวกันน่ะการดูแลบางส่วนมันก็ถูกถอนออกหรือถูกลดลงประเทศเขาก็มีปัญหาสำหรับคนแก่เราก็ถึงเห็นว่าคนสูงอายุในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยบางส่วนก็ยังคล้ายๆกับว่ามันมีความยากลำบากในการใช้ชีวิตเหมือนกันบริการบ้านพักผู้สูงอายุในชนบทแวดล้อมไปด้วยบรรยากาศธรรมชาติไม่ได้เป็นรูปแบบการใช้ชีวิตวัยเกษียณที่ตรงใจชาวต่างชาติเสมอไปเพราะคนจากบางชาติก็ชอบใช้ชีวิตรวมกันเป็นกลุ่มในเขตเมืองจากอำเภอดอยสะเก็ดเราจะย้ายเข้าไปที่ตัวเมืองเชียงใหม่กันบ้างまずうちの総領事館が管轄しているのは9県あってですね北部の9つの県があってそこの9県に関しての数字をまずお伝えしますと今この9県全体で、登録している日本人の数が約3300人います。3300ですね。でそのうち、チェンマイ県が一番多くてですねチェンマイ県だけで2500人の日本人が登録されています。そのチェンマイ市だけで約1000人の日本人が住んでいます。チェンマイのエリアで見ると高齢者の方が割と多いんだと思います。多くの方がもう定年退職してリタイアしてそれで、年金生活っていうんですかね、ペンションをもらってそのお金でチェンマイで、リラックスして生活している方が多いです。気候がいいことと物価が安いことそれから街が小さくてコンパクトでいろいろなところに行きやすい歩いて行けたりとか乗り物乗っても近い距離で短い時間で行けることです。退職する前に1年ぐらい前から家内の病気の関係もあって暖かいところに行きたいな冬でも暖かいところに行きたいなっていうのが一つでインターネットで調べると東南アジアとかハワイとかオーストラリアとかあったんですけども物価それからちょっと人種的な問題から東南アジアがいいなというふうに思いました。それから東南アジアの中で宗教とか治安がいいところという選び方をするとタイとマレーシアになりました。まずチェンマイのいいところ気候があったかいで人の心がチェンマイの人の心がもあったかい 3K とくんちゃんもって書いてあるんです。3K とよく見るよく注意してみる。お買い物は指差しとかそうですね。で他にコミュニケーションは私はこの間までタイの学生に茶道を教えていたんですけどもその時はあえて日本語を使うようにして生徒に学生に教えてました。ส่วนใหญ่ก็คือเขาจะอยู่รวมกลุ่มกันนะคะเขาก็จะมีคลับของเขานะคะจากการสำรวจคนมาจากตะวันตกกับคนญี่ปุ่นเนี่ยคนตะวันตกเนี่ยจะพูดแล้วก็ฟังภาษาไทยได้มากกว่าคนญี่ปุ่นนะคะ
ซึ่งตรงเนี้ยเรื่องภาษาก็อาจจะเป็นอุปสรรคส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาอินทิเกรตหรือว่าเข้าไปมีส่วนร่วมกับสังคมไทยเนี่ยอาจจะเป็นข้อจำกัดอยู่บ้างนะคะก็พยายามที่จะใช้ส่วนที่เป็นลักษณะเฉพาะของเขาในเรื่องภาษาอย่างเงี้ยก็ไปสอนภาษาให้กับคนไทยที่สนใจสำหรับชาวญี่ปุ่นที่มาเกษียณแล้วก็มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะแรงจูงใจในบางส่วนก็น่าจะเหมือนนะคะกับกลุ่มวัยเกษียณที่เป็นฝรั่งแล้วก็บางส่วนอาจจะมีลักษณะเฉพาะของกลุ่มนี้อยู่บ้างนะคะส่วนที่เป็นเฉพาะที่เจอก็คือว่าเขาจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นการปลดปล่อยเวลาที่เขาอยู่ในสังคมประเทศบ้านเขาเขารู้สึกว่าเคร่งเครียดมากเลยแล้วมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยรู้สึกแบบว่ามันสบายมันอิสระอะไรเงี้ยค่ะทำอะไรก็รู้สึกว่ามันไม่มีกรอบไม่ต้องทำตามกรอบเพราะว่าในชีวิตแล้วก็ในวัฒนธรรมของเขาค่ะก็มีกรอบค่อนข้างเยอะแล้วก็มันรู้สึกมีความโดดเดี่ยวの、リタイアした男性は私と大体イコールで似てます。で、図書館に行くか家でテレビ見てるか家で本読んでるかが多いです。友達とあんまり交わることが少ないです。理由は遠くて行くのに友達と会うのに遠くて時間がかかるからです。こちらのチェンマイに住んでいる方々から伺う話ではですね、よく言われるのはやっぱり非常に安全なエリアですと、それからあと、ご高齢の方がいらっしゃるので医療ですね、病院とか医療サービスの水準が結構高いということ、それからあと生活のコスト、バンコクとかに比べるとチェンマイの方がいろんな物価安い、あとその家もそうですね、住宅をコンドミニアムとか借りる時の費用もバンコクに比べると比較的安いということがあると思います。ปัจจัยบวกหลายด้านทำให้ประเทศไทยได้รับเลือกเป็นแหล่งพำนักของชาวต่างชาติวัยเกษียณจากหลายประเทศทั่วโลกทางการไทยจะมีมาตรการเพื่อดึงดูดชาวต่างชาติให้เข้ามาพำนักในระยะยาวหรือพูดสั้นๆก็คือเชิญผู้ที่มีความพร้อมด้านกำลังทรัพย์หรือมีฐานะมั่นคงให้เข้ามาใช้ชีวิตและร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจในฐานะผู้บริโภคแต่ชาวต่างชาติสูงวัยในประเทศไทยอีกไม่น้อยก็ใช้ชีวิตกลมกลืนกับสังคมไทยไปมากกว่านั้นMy first wife was a good lady. She is dying on 64. Let's say 15 years before she coming sick. You know MS, multiple sclerosis, and we named it MS. I stopped him at working, and 15 years I have taken care of my wife. Okay, then of course after that I go away more. I'm happy. I find my Thai wife. You see me strong, but I'm not a man for living alone. We was together in Phuket, and we go around. I see a beautiful house. I say, oh, I loved it, I loved it. She said to me, oh, come on, let her go to the village. Okay, but I'm a man from in town. I have never lived like that.แรกๆก็เข้ากันยากอยู่เพราะว่าเรามันคนครอบครัวใหญ่ลูกหลานเยอะเห็นมาทีไรก็ลูกหลานเต็มไม่เป็นส่วนตัวแกก็จะงุนหงิดใส่ก็ฉันเป็นอย่างนี้คนไทยเขาเป็นอย่างนี้ฉันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาอย่างนี้มาตลอดฉันไม่มีเวลาจะอยู่2 ต่อ 2แต่พออยู่ไปอยู่มารู้จักกันแกก็เข้าได้ก็เลยอยู่ด้วยกันได้มาจนถึงทุกวันนี้ I want to say the people around here who know me, she know I cannot talk to him. It is not I want not to talk. No, I cannot talk. There's everybody laughing at me. Oh, learn the language, and I need the boss there from the village for papers. My wife go to him. You want okay? Directly he go with me. You feel well. Is that what I want to say? I cannot say it, but I feel it and.I see what she means, and a smile is always a smile, and many people here, when she see me, she smile, will say, okay, I like you.
แกมีคนเดียวอ่ะแกไม่รู้จักใครเลยพออยู่มานานเข้ก็รู้จักคนโน้นคนนี้ไปที่ไหนเขาก็ดูแลดีหมดไปตม.อย่างนี้พ่อใหญ่มาแล้วแม่มีปัญหาอะไรคุยดีทุกคนอนามัยมาเห็นแกไปก็ถ้าเป็นแผลเป็นอะไรงี้ปล่อยแกไปคนเดียวก็ได้เพราะว่าแกอยู่นานแล้ว10 ปีแล้วเนาะถ้าเป็นหนักๆค่อยเข้าเอกชน When I'm living here, when I'm married, I go not to Belgium and I go never back. I have no family, nothing. Everybody is dead. I have no cousins, nothing. ในยุโรปหรือประเทศที่ว่ามีเศรษฐกิจที่พัฒนากว่าโอเคแหละมันเป็นที่สำหรับทำงานแต่ที่สำหรับจะใช้ชีวิตหลังเกษียณเขาอาจจะมองว่าเป็นประเทศไทยก็ได้เพราะว่ารายได้ที่ได้จากการทำงานในประเทศในยุโรปน่ะมันสามารถที่จะทำให้ใช้ชีวิตในประเทศไทยได้สบายกว่าอยู่ที่ยุโรปแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าฝรั่งที่มาอยู่ประเทศไทยยากจนถึงเลือกมาใช้ชีวิตที่ประเทศไทยเพราะถูกกว่าเขามีตังก็มีอาจจะเลือกซื้อคอนโดหรือว่าบ้านในระดับบนอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นทางเลือกในชีวิตคือไม่จำเป็นต้องแต่เลือกที่จะมาแต่บางคนก็ด้วยความจำเป็นมีเงินเกษียณที่ได้จากรัฐบาลของประเทศตัวเองเงินเกษียณก้อนนี้อยู่ประเทศเขาแล้วมันไม่ได้สะดวกสบายมากแต่ว่าถ้ามาอยู่ประเทศไทยแล้วเนี่ยสามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าได้ I met Prani in Switzerland. She was working in a Thai restaurant. And so we met and we fall in love together. A year after, we decided to visit Thailand, to visit the family, of course, and to visit Nong Vai. Yeah, it was really great and we changed our life. ที่เรามาสร้างบ้านตรงนี้นะมันเป็นที่ของพ่อเราเขาไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วเขาไม่ต้องจ่ายค่าบ้านเพราะว่าเราสร้างเองบ้านหลังนี้เราสร้างเอง For me, the little problem is difficult for me to speak Thai. Sometimes I would like to speak with people, but I cannot. Okay, I need to accept that. เรามองคนต่างชาติหลังเกษียณในประเทศไทยยังไงขึ้นอยู่กับว่าเป็นมุมมองของใครเราถามใครถ้าเราไปถามชุมชนที่เขามีเขยฝรั่งเยอะแยะมากมายเขาเห็นว่าเนี่ยคือคนในชุมชนคือส่วนหนึ่งของชุมชนมีคนที่มีส่วนในการสร้างประโยชน์แต่ถ้าเราไปถามในระดับสูงกว่านั้นในระดับรัฐบาลที่เป็นผู้ออกนโยบาย long stay tourism หรือ international retirement migration เขาจะมองว่าผู้สูงอายุชาวต่างชาติเป็นนักท่องเที่ยวระยะยาวที่จะมาใช้สอยสร้างเม็ดเงินทางเศรษฐกิจให้กับประเทศในความคิดของเรานะเขาชื่นชมคนต่างชาติด้วยชื่นชมว่าเขาดีมาอยู่กับเราได้เข้ากับเราได้ดีเพราะว่าคนไทยอะไรก็ดีไม่ยุ่งยากหากินก็ง่ายร้านค้าก็เยอะไม่เหมือนบ้านเขาเดือนหนึ่งก็ได้ออกไปช้อปปิ้งทีนึงอะไรอย่างนี้ต้องกินแต่ของแช่แข็ง แฟนเขาอยู่แบบส่วนตัวมากนะเขาไม่ได้ไปทำอะไรให้สังคมวันที่ลอยกระทงคือวันไปทำให้สังคมเพราะว่าสังคมมาหาเราบอกว่าไปเป็นนางนพมาศให้หน่อยแฟนเขาก็อยากขึ้นเวทีด้วยเขาไปเป็นรีวิวประกอบเพลงให้เราเขาอยากสร้างสีสันให้เวทีในฐานะส่วนหนึ่งของสังคมไทยชาวต่างชาติวัยเกษียณมากมายแสดงบทบาทในสังคมอย่างไรบ้างธุรกิจที่พักประจำตำบลแห่งนี้ขับเคลื่อนด้วยเงินลงทุนจากชาวต่างชาติวัยเกษียณมีน้องเขยต่างชาติแล้วทีเนี้ยน้องเขยก็เกษียณก็ถามว่าพวกยูทำรีสอร์ทไหมฉันจะเอาเงินปันผลของฉันน่ะที่ฉันเกษียณอายุน่ะมาซื้อให้ก็โอเคก็ตกลง
นะว่ามันดีค่ะเพราะว่าอย่างนั้นเนี่ย33 ปีไปอยู่กรุงเทพกลับมาฉันต้องมาอยู่ที่บ้านแล้วไม่มีอะไรทำเหรอมันเป็นจังหวะดีพอดีน่าย้ายมาปุ๊บเขาก็ซื้อเลยแล้วก็เอาน้องมาทำเอาญาติมาทำคนก็มีงานทำอย่างเงี้ยมีรายได้นอกจากบทบาททางเศรษฐกิจซึ่งเป็นความคาดหวังของหลายภาคส่วนในไทยแล้วนอกเหนือจากนั้นผู้สูงวัยชาวต่างชาติอาจมีผลต่อประเทศไทยที่กำลังเป็นสังคมผู้สูงอายุแห่งนี้อีกบ้างหรือเปล่าสำหรับคนของเราเองเนี่ยเราก็สนใจนะเราไม่ใช่ว่าไม่สนใจเราก็รู้ตัวว่าเราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างรวดเร็วก็มีมาตรการต่างๆขึ้นมาแต่ว่ามันยังค่อนข้างที่จะไม่ค่อยทันการกับคลื่นผู้สูงวัยที่มันเริ่มที่จะดันขึ้นมาอย่างรวดเร็วเนี่ยค่ะตรงนี้เราก็มองว่ามันเป็นคนละส่วนกันน่ะเรามองว่าของนอกเป็นการท่องเที่ยวเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นโอกาสสำหรับการพัฒนาประเทศแต่เอาเข้าจริงแล้วอยากจะบอกว่าพอเขามาสูงวัยในประเทศไทยคนที่เป็นต่างชาติเนี่ยไม่ได้รวยทุกคนไม่ได้มีทรัพยากรที่จะไปใช้บริการด้านสุขภาพที่เป็นภาคเอกชนทุกคนบางคนก็ต้องใช้บริการของโรงพยาบาลรัฐที่เราออกแบบไว้สำหรับให้บริการคนไทยเขาก็ได้รับงบประมาณตามหัวของคนไทยที่อยู่ในเขตนั้นแต่ว่าต่างชาติบางทีก็เข้าไปใช้บริการด้วยก็มีกรณีที่มีปัญหาสุขภาพเยอะๆต้องใช้งบประมาณเยอะๆในการรักษาพยาบาลที่ติดหนี้โรงพยาบาลที่ไม่มีจ่ายที่ตายไปแล้วเมียต้องไปกู้เงินมาใช้อะไรแบบนี้มันก็มีจริงๆแล้วก็คือว่าเรื่องของทรัพยากรทางด้านสาธารณสุขการแพทย์การดูแลมันคือสิ่งที่เป็นทรัพยากรแหล่งเดียวกันแหละไม่ว่าจะเป็นเอกชนรัฐบาลทุกคนก็อาศัยพึ่งพิงทรัพยากรด้านสาธารณสุขที่มันมีจำกัดอยู่นี้ค่ะถ้าเรายังจำกันได้ถึงเหตุการณ์ช่วยชีวิตทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่เราก็คงนึกออกว่าข้อมูลเกี่ยวกับนักดำน้ำในถ้ำฝีมือระดับต้นๆของโลกที่รัฐบาลไทยต้องรีบเชิญมาเป็นกำลังหลักของการช่วยเหลือนั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากคำแนะนำของผู้สูงอายุชาวต่างชาติคนหนึ่งซึ่งมาใช้ชีวิตหลังเกษียณที่เชียงรายและเคยดำน้ำสำรวจถ้ำขุนน้ำนางนอนเป็นงานอดิเรกก่อนจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเราคงไม่มีวันรู้ล่วงหน้าว่าจะมีเหตุวิกฤตที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญที่เฉพาะเจาะจงแบบเดียวกันนี้อีกเมื่อไหร่แล้วใครจะรู้ว่าผู้ที่มีความเชี่ยวชาญหรือประสบการณ์อย่างเฉพาะเจาะจงคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติสูงวัยสักคนที่เดินมาเดินไปอยู่แถวบ้านเรานี่เองคงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะสรุปว่าชาวต่างชาติวัยเกษียณในบ้านเราซึ่งมีอยู่หลากหลายนั้นแบบไหนมีความหมายหรือสร้างประโยชน์ให้สังคมไทยได้มากหรือน้อยไปกว่ากันเพราะแต่ละคนอาจจะมีส่วนร่วมคนละแบบแล้วแต่วิถีชีวิตและยังขึ้นอยู่กับสถานการณ์เฉพาะหน้าอีกด้วยประเทศไทยนอกจากจะเป็นหมุดหมายที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วเมืองไทยยังเป็นจุดหมายสำคัญของชาวต่างชาติวัยเกษียณจำนวนมากที่มุ่งหน้ามาใช้ชีวิตบั้นปลายในบ้านเราอาจจะเป็นเพราะสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำเนินชีวิตอย่างสะดวกสบายพอสมควรทั้งสภาพอากาศค่าครองชีพและผู้คนรวมไปถึงการบริการทางการแพทย์และการสาธารณสุขที่ก้าวหน้าทันสมัยเหมาะแก่การฝากผีฝากไข้ในยามชราแต่ชาวต่างชาติวัยเกษียณที่มาอยู่ในเมืองไทยไม่ได้มีฐานะดีทุกคนบางคนก็ไม่สามารถจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้และในขณะที่ทรัพยากรมีจำกัดสังคมไทยก็ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุจึงเกิดคำถามว่าเราจะจัดสรรอย่างไรเพื่อให้ชาวต่างชาติวัยเกษียณและผู้สูงอายุชาวไทยได้รับการดูแลทางสุขภาพโดยเท่าเทียมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกของผู้ที่อยู่มาก่อนและผู้เข้ามาอาศัยใหม่